นี้พบกับซาร่าค่ะวันนี้เราพาคุณผู้ชมมาชื่นชมความคลาสสิกความเก่าของตลาดที่นี่กันที่นี่ตลาดท่านาจังหวัดนครปฐมค่ะตลาดท่านาหรือตลาดนครชัยศรีอยู่ในตัวอำเภอนครชัยศรีเป็นตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นับเป็นตลาดเก่าแก่ที่ตั้งอยู่คู่วิถีชีวิตชาวบ้านมามากกว่า140ปีตลาดชุมชนท่านาแห่งนี้ยังคงอนุรักษ์บ้านไม้เก่า2ชั้นซึ่งมีอายุกว่า90ปีเพื่อให้คนรุ่นหลังได้ชื่นชมปัจจุบันตลาดท่านาเป็นตลาดโบราณย่านชุมชนริมน้ำที่น่าท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดนครปฐมอาคารร้านตลาดสร้างด้วยไม้ยังอนุรักษ์รูปแบบเดิมไว้เป็นแหล่งร้านอาหารริมน้ำและย่านจำหน่ายของกินอร่อยๆมากมายอาทิผัดไทยเป็ดพะโล้ขนมปังเย็นรวมถึงผลไม้มากมายโดยเฉพาะส้มโอนครชัยศรีค่ะคุณผู้ชมคะที่แห่งนี้เต็มไปด้วยสีสันและร่องรอยของอดีตมากมายถึงแม้ว่ายุคสมัยจะเปลี่ยนแปลงแต่คนที่นี่ก็ยังคงคุณค่าของตลาดแห่งนี้ไว้เพื่อให้รุ่นลูกรุ่นหลานได้ชมกันค่ะวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วเที่ยวด้วยไทยลาไปก่อนสวัสดีค่ะ